สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีย้าย VM ข้ามคลัสเตอร์โดยใช้ Proxmox Datacenter Manager 1.0 แบบง่ายๆ ทำได้เร็ว โดยโจทย์ตามไดอะแกรมนี้เหมาะกับคนที่มีหลายคลัสเตอร์และอยากบริหาร VM แบบมืออาชีพ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะครับ 1. ต้องมี Proxmox Datacenter Manager 1.0 ติดตั้งและเชื่อมต่อกับคลัสเตอร์ทั้ง2เรียบร้อย 2. ตรวจสอบว่า VM ที่เราจะย้ายอยู่ในสถานะปิดเครื่องหรือสามารถ snapshot ได้ 3. อย่าลืมลง QMU Guest Agent 4. ควรมีสิทธิ์แอดมินในทั้ง2คลัสเตอร์เพื่อให้การย้ายได้อย่างสมบูรณ์ เริ่มกันเลยครับ ทำการล็อกอินเข้าสู่ Proxmox Datacenter Managerไปที่เมนู Remote เลือกคลัสเตอร์ต้นทาง แล้วคลิกเลือก VM แล้วกดปุ่ม Migrate เลือก Target Remote สำหรับคลัสเตอร์ปลายทาง เลือก Target Endpoint เพื่อเก็บข้อมูลของ Endpoint แล้วกรอก Target VID ปิดการใช้งาน Delete Source จากนั้นเลือก Target Storage รวมไปถึง Target Network เมื่อเสร็จคลิกปุ่ม Migrateระบบจะเริ่มย้าย VM โดยอัตโนมัติ รอจน Migration Complete
ค่นี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับการย้าย VM ข้ามคลัสเตอร์ด้วย Proxmox Datacenter Manager ต่อไปทำการตรวจสอบว่า VM เปิดได้ปกติหรือเปล่า รวมไปถึงตรวจสอบ Network และ Storage ว่าถูกต้องไหม การย้าย VM ข้ามคลัสเตอร์ด้วย Proxmox Datacenter Manager 1.0 ง่ายมากใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเทคนิค Proxmox ใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ